เฮ้ยพวกนายเคยสังเกตเปล่าว่าตัวละคร2มิติจากอนิเมะมังงะญี่ปุ่นน่ะมักจะมีดวงตาที่โตมากเลยค่ะบางตัวเนี่ยตากินพื้นที่ไป2 ใน 3ของใบหน้าเลยนะแถมบางตัวเนี่ยตาก็ยังแวววาวเป็นประกายระยิบระยับเลยด้วยซ้ำซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้อยู่แล้วนะนอกจากจะใส่คอนแทคเลนส์ จริงเลยนะในโลกอนิเมะเนี่ยจากสู่แพทย์คงจะรวยกันหน้าดูแต่เอาจริงๆในโลกของเราเนี่ยมนุษย์ก็มักจะคิดว่าสิ่งที่ตาโตจะน่ารักอยู่แล้วนะเพราะสัญชาตญาณของพวกเราเนี่ยที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะอยากปกป้องสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะปกป้องตัวเองไม่ได้ซึ่งพวกตาโตๆมีสัดส่วนลูกในตาดำเยอะกว่าสัดส่วนตาขาวมีขนาดหัวที่ดูใหญ่กว่าตัวอะไรพวกเนี้ยสัญชาตญาณของพวกเราจะบ่งบอกว่าพวกนี้มันปกป้องตัวเองไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าพวกมันน่ารักแล้วก็อยากปกป้องเช่นพวกทารกลูกแมวลูกหมาเพราะงั้นก็ไม่แปลกหรอกที่ถ้าเกิดเขาอยากจะวาดตัวละคร2มิติออกมาให้น่ารักให้คนชอบให้จดจำเนี่ยนะก็ต้องวาดให้ตาโตๆหน่อยนะแล้วคือนอกจากจะทำให้รู้สึกว่าน่ารักแล้วเนี่ยพวกตาโตๆเนี่ยนะมันก็ช่วยทำให้แสดงอารมณ์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะเว้ยคือต่อให้ไม่ต้องพูดไม่ต้องแพร่มอะไรออกมาเลยแต่เห็นแค่ตาที่กลมโตแล้วก็คิ้วเราก็รู้อารมณ์ของตัวละครนั้นแล้วดูอย่างภาพม่อนนี่สิเห็นแค่เส้นๆขีดๆบนตาม่อนเราก็รู้อารมณ์ม่อนแล้วคือโอเคแหละว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ตัวละครจะตาโตอย่างมารุโกะจังซาซาเอะซังอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ไม่ได้วาดตาโตแต่ก็เป็นอนิเมะระดับตำนานทั้งนั้นแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่ายุคหลังๆเนี่ยถ้าเราไม่วาดตัวละครให้ตาโตตัวละครตัวนั้นมันจะไม่ค่อยโดดเด่นเพราะไม่สามารถเล่นกับดวงตาได้เช่นตอนดีใจก็ให้ดวงตาใหญ่ขึ้นเป็นประกายตอนเศร้าดวงตาก็หม่นลงทำให้คนเขียนเพลิดเพลินกับการใส่ลูกเล่นได้และยิ่งหลังๆเนี่ยเป็นเล่นไปละเอียดขึ้นมาอีกนะทั้งตำแหน่งของดวงตารูปร่างสีของรูม่านตารวมถึงการไล่ระดับสีเนี่ยก็สามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของตัวละครตัวนั้นรวมไปถึงโทนของเนื้อเรื่องได้เลยด้วยซ้ำดูอย่างตาดวงนี้นะจะมีสีหลักเป็นสีม่วงแล้วก็มีสีแดงแล้วก็ส้มเป็นไฮไลท์ซึ่งมันก็ทำให้ตาดูเป็นลอนน่ารักแล้วก็ดูให้คุณค่ากับการแสดงแสงส่วนตาดวงนี้ก็ใช้สีดำเป็นสีเบสหลักแล้วก็ใช้สีแดงอ่อนแล้วก็สีขาวไฮไลท์ออกมาเรียบง่ายแบบนี้มันก็ทำให้ดวงตาดูคมเน้นความสมจริงหรืออันเนี้ยถ้าเทียบกับสีดำตะเกียก็ดูจะมีสีมากกว่าแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับอันแรกเนี่ยก็จะสีอ่อนกว่ามันก็ทำให้ดูนุ่มนวลอ่อนโยนแล้วก็น่ารักใจดีเรียกว่าแค่ดวงตาสีต่างกันมันก็สามารถบ่งบอกอะไรได้ขนาดนี้เลยนะนี่ยังไม่นับว่าที่จริงๆยุคนี้ก็มีอิมเมจจากผู้คนแล้วนะว่าตาโตเนี่ยจะไม่ใช่แค่น่ารักแต่มันยังหมายถึงอยู่ฝั่งยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องด้วยเพราะตัวละครเอกส่วนใหญ่ก็มักจะตาโตส่วนฝ่ายศัตรูเนี่ยก็ให้ตาเล็กหรือถ้าเกิดตาโตนะก็ให้มีสายตาแข็งกร้าวเพราะงั้นการวาดตาให้โตเพื่อจะได้ละเลงอะไรแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในโลก2มิติมากเลยล่ะว้าวอุ้ยสุดยอดไปเลยว่าแต่พวกนายรู้ไหมว่าไอการวาดตาให้โตในโลกมังงะอนิเมะเนี่ยมันมีที่มาจากไหนพอลองย้อนกลับไปดูพวกศิลปะหรือภาพวาดของญี่ปุ่นยุคเก่าๆก็ไม่ได้วาดให้ตัวละครตาโตกันเลยนะโหเรื่องนี้แม่งยากเลยนะเพราะมันไม่ได้มีเขียนเป็นหลักฐานศิลาจารึกหรือลายลักษณ์อักษรเอาไว้ว่าทำไมก็ทำให้แต่คาดการคาดเดาบวกมโนกันนั่นแหละเพราะงั้นก็ฟังหูไว้ตีนแล้วกันนะโดยถ้าเกิดเอาอันที่คนพูดเยอะที่สุดเลยก็คือบิดาของมังงะญี่ปุ่นอย่างคุณเทสึกะโอซามุที่เป็นคนสร้างผลงานมังงะยุคบุกเบิกมากมายนั้นอาจารย์แกเป็นแฟนคลับของการ์ตูนดิสนีย์มาตั้งแต่เป็นเด็กจึงทำให้ผลงานของอาจารย์หลายๆเรื่องเนี่ยดวงตาของตัวละครก็มีอิทธิพลมาจากคอมิกหรือแอนิเมชันจากทางอเมริกาอย่างเรื่องแรกๆเช่นชินทาคาระจิมะเมื่อปี1946ตัวละครในเรื่องเนี่ยก็จะมีดวงตาเป็นลักษณะกระดุมแบบเดียวกับของดิสนีย์หลังจากนั้นดวงตาของตัวละครของอาจารย์เทสึกะเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนเรื่องที่น่าจะถือว่าเป็นจุดสุดยอดในการวาดดวงตาเลยก็คือริบบอนโนคิชิซึ่งเรื่องนี้เขาก็ถือกันว่ามีอิทธิพลอย่างมากในการ์ตูนแนวโชโจหรือก็คือแนวเด็กผู้หญิงตาหวานนั่นแหละผู้สรุปก็คือการวาดดวงตาโตๆเนี่ยฝั่งญี่ปุ่นก็ได้รับอิทธิพลมาจากแอนิเมชันอเมริกานั่นแหละและนักเขียนคนอื่นๆที่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์เทสึกะก็เอามาวาดพัฒนาต่อยอดกันอีกทีนึงจนเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละจ้าเนี่ยดูดแค่ตรงพูดสรุปเนี่ยไปลงช็อตก็พอแล้วนี่หว่าจะมาพูดยาวๆทำไมวะเนี่ยแหมเราขอเสริมได้ไหมคือเราเคยไปอ่านเจอที่คนญี่ปุ่นเขาคุยกันมาว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูพวกงานศิลปะในสมัยก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยเช่นยุคเอโดะอย่างภาพอุกิโยะที่เป็นภาพที่ถ่ายทอดถึงความเป็นอยู่ของชนชั้นกลางของญี่ปุ่นในสมัยนั้นก็คือช่วงปีคศ1600ถึง1800กว่าเนี่ยพวกภาพที่เป็นมนุษย์ก็ล้วนแล้วแต่มีตาเล็กๆทั้งนั้นจนทำให้เราคิดว่าสมัยนั้นสงสัยคนตาเล็กอาจจะหมายถึงคนสวยคนหล่อก็ได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยที่ถ้าเกิดตาเล็กก็จะแปลว่าเป็นคนสวยละมั้งแต่จริงๆแล้วเขาก็ว่ากันว่าแม้แต่ในสมัยเอโดะเองเนี่ยถ้าคุณตาโตผู้คนก็จะรู้สึกว่าคุณหน้าตาดีกว่าคนตาเล็กตามธรรมชาติของมนุษย์แหละเพียงแต่ในสมัยนั้นยังเป็นยุคที่ชายเป็นใหญ่มากจึงทำให้มีค่านิยมที่ว่าถ้าผู้หญิงดวงตามีขนาดใหญ่เกินไปจะไม่น่าดูเพราะไม่ต้องการให้ผู้หญิงแสดงความรู้สึกส่วนตัวออกมามากเกินไปผู้หญิงควรจะมีตามือปากจมูกเล็กๆดูอ่อนแอถึงจะเป็นหญิงงามจึงทำให้ศิลปะอย่างภาพวาดอุกิโยะทั้งหลายเนี่ยก็วาดสุภาพสตรีออกมาตาเล็กๆจนกระทั่งญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคฟื้นฟูเมจิยุคไทโชก็ช่วงปีคศ
1800 ปลายๆไปจนถึง 1900 กว่าๆนั่นแหละที่เริ่มมีชาวตะวันตกที่รูปร่างใหญ่โตขายาวตาโตเข้ามาในญี่ปุ่นจึงทำให้ภาพศิลปะบุคคลของชาวยุโรปเริ่มแพร่หลายในญี่ปุ่นแล้วก็ทำให้มาตรฐานว่าถ้าเกิดตาโตรูปร่างใหญ่ขายาวแบบพวกฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานของคนหน้าตาดีแทนแบบเก่าไปถ้าลองสังเกตก็จะเริ่มเห็นว่าภาพวาดต่างๆของยุคนี้พวกตัวละครโดยเฉพาะผู้หญิงก็จะเริ่มตาโตขึ้นกว่าสมัยก่อนแบบค่อนข้างรู้สึกได้เลยซึ่งถ้าเกิดเอาทฤษฎีนี้มารวมกับที่อาจารย์เทสึกะโอซามุได้ไอเดียมาจากทางดิสนีย์ตะวันตกเนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวเนื่องกันนะเพราะอาจารย์เทสึกะเนี่ยก็เกิดในช่วงยุคโชวะซึ่งก็เป็นยุคหลังยุคไทโชที่ญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกมามากพอสมควรแล้วอ๋อถ้างั้นเราพอเก็ตแล้วละว่าทำไมพวกการ์ตูนแนวตาหวานแนวผู้หญิงตัวละครหญิงมักจะตาโตมากๆคือถ้าเกิดเทียบกับการ์ตูนแนวอื่นอย่างโชเนนแล้วเนี่ยพวกแนวผู้หญิงดูจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยทำไมก็พวกการ์ตูนแนวตาหวานยุคแรกๆเนื้อเรื่องมันก็มักจะเป็นแนวตัวละครหลักถูกรังแกน่าสงสารตอนจบถึงจะได้พบกับความสุขหรือได้พบกับครอบครัวที่พัดพากันไปนานก็คือพล็อตมันน้ำเน่านั่นแหละดังนั้นเขาก็ต้องทำให้ตัวละครหลักดูเหมือนตุ๊กตาให้มากที่สุดก็คือมีมือที่เล็กตัวเล็กเพื่อให้รู้สึกอ่อนแอน่าสงสารไม่แสดงความรู้สึกในใจที่แท้จริงออกมารวมถึงดวงตาเองจริงๆนะก็ไม่ควรวาดให้ตาโตเพราะจะทำให้เห็นความรู้สึกผ่านทางสายตาได้คล้ายๆกับภาพวาดอุกิโยะในสมัยเอโดะที่พวกนายว่ามานั่นแหละแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดไปทำให้ตัวละครตาเล็กเพื่อไม่ให้แสดงความรู้สึกออกมามากแล้วก็จะทำให้คนอ่านเข้าใจถึงอารมณ์ตัวละครได้ยากดังนั้นเพื่อจะแก้ปัญหาคนวาดทั้งหลายก็เลยคิดค้นวิธีวาดดวงตาตัวละครให้ใหญ่เวอร์จนเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงเพื่อจะให้ทั้งคนอ่านเข้าใจทั้งอารมณ์ตัวละครแล้วก็ไม่ทำให้เหมือนตัวละครหญิงแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาทางสายตาด้วยเพราะตาใหญ่เวอร์เกินความจริงมากเกินไปเราว่าเขาคงไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นหรอกมั้งอย่างมากก็แค่วาดดวงตาให้โตๆจะได้วาดได้สวยๆเพื่อให้ผู้หญิงได้อยากอ่านไงถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะอย่างน้อยก็ยืดเวลาคลิปได้หลายนาทีเลยล่ะ ว่าแต่พวกตัวละคร2มิติหลายๆตัวที่ตาโตๆเกินความเป็นจริงเนี่ยก็แปลกเหมือนกันเนาะทำไมเราเห็นแล้วถึงไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกแปลกเลยแฮะแถมไม่รู้สึกว่าสมดุลดีเลยได้ซ้ำในทางกลับกันถ้าคนจริงตาเหมือนในอนิเมะหรือในอนิเมะเนี่ยมีตัวละครที่ตาเท่าคนจริงมันจะดูแปลกๆแทนซะอย่างนั้นอย่างเรื่องนี้เคยดูไหมอาคุโนะฮานะที่ในมังงะก็เป็นเงี้ยน่ารักเนอะส่วนอนิเมะก็เป็นเงี้ยคืออนิเมะเขาก็ใช้เทคนิคสร้างตัวละครที่ดูเหมือนคนจริงๆขึ้นมาจนทำให้ตอนที่ฉายเป็นไวรัลดราม่าไปทั่วโซเชียลเลยซึ่งคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าดูแล้วรู้สึกไม่ดีไปจนถึงน่ากลัวเลยด้วยซ้ำก็ง่ายๆเลยนะเพราะมนุษย์ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราคุยกับใครเราก็ต้องมองดวงตาของคู่สนทนาของเราอยู่แล้วโดยธรรมชาติจึงทำให้ดวงตานั้นครอบครองสัดส่วนใหญ่ของใบหน้าของคนที่เราคุยด้วยทีนี้ในโลก2มิติเนี่ยถ้าคนวาดเขาไม่เน้นที่ดวงตาให้ใหญ่แล้วก็วาดขนาดตาถ้าคนจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปดังนั้นการขยายดวงตาของตัวละคร2มิติรวมถึงการทำให้เป็นประกายมันก็จะทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของคนดูไปโฟกัสที่ดวงตาในลักษณะเดียวกับโลกความเป็นจริงได้และด้วยเหตุนี้ผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่รู้สึกแปลกกับตัวละคร 2D ที่มีขนาดดวงตาโตกว่าความเป็นจริงและอีกเหตุผลนั่นก็คือเวลาเราคุยกับใครเนี่ยสมองของเราก็จะคอร์เรคชันหน้าตาเขาโดยธรรมชาติก็คือเวลาที่เราเห็นคนในโลกจริงๆเนี่ยนะสมองของเราก็จะปรับการรับรู้ของเราเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของพวกเขาเพื่อสร้างความประทับใจโดยรวมได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอคนที่เขาอาจจะมีลักษณะตรงใบหน้าที่ดูอาจจะไม่สม่ำเสมอกันอยู่สักเล็กน้อยสมองของเราเนี่ยก็จะปรับหรือคอลเลกชันการรับรู้ใบหน้าของพวกเขาให้มันสมมาตรมากขึ้นดังนั้นเวลาเราคุยกับใครสักคนเนี่ยถ้าดวงตาของเขาไม่ค่อยสมมาตรสมองของเราเนี่ยก็จะปรับให้มันสมมาตรเองและยิ่งถ้าเกิดดวงตาของเขาสวยน่าดึงดูดแล้วก็เราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าดวงตาคนนั้นเป็นประกายแต่ในโลก2มิติเนี่ยพวกตัวละครต่างๆเราไม่ได้เผชิญหน้ากับพวกเขาจริงๆสมองของเราเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องคอลเลกชันหน้าตาพวกตัวละครนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้จำเป็นต้องให้ดวงตาของตัวละครโตขึ้นสว่างขึ้นประกายขึ้นเพื่อให้มันสร้างความประทับใจเหมือนกับคนจริงๆได้ยังไงล่ะเราขอเสริมอะไรนิดนึงได้ไหมเราคิดว่าที่เราดูอนิเมะตาโตแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับทฤษฎี Uncanny Valley ด้วยนะคือใบหน้าของตัวละครอนิเมะนั้นเราเห็นเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่สมจริงอยู่แล้วอัตราส่วนดวงตาหรือจมูกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สมจริงเลยแต่อย่างไรก็ตามนะถ้าใบหน้าของตัวละครอนิเมะนั้นดูเข้าใกล้มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความน่ากลัวเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็คือ Uncanny Valley Uncanny Valley คืออะไรนะหรอคุณมาซาฮิโร่โมรินะผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์เขาคิดแนวคิดนี้ขึ้นมาว่าถ้าเราเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่แบบไม่มีอะไรเหมือนมนุษย์เลยนะเราก็จะแบบรู้สึกเฉยๆไม่ได้อะไรกับมันอีกทั้งเราเนี่ยก็จะไม่รู้สึกคุ้นเคยอะไรกับมันด้วยแต่ถ้าเกิดหุ่นยนต์ตัวนั้นค่อยๆเหมือนมนุษย์มากขึ้นทั้งหน้าตาการเคลื่อนไหวการกระทำเนี่ยแทนที่เราจะรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นมนุษย์เรากลัวหุ่นยนต์ตัวนั้นแทนซึ่งสาเหตุที่มนุษย์กลัวนั้นก็มาจากสัญชาตญาณของมนุษย์ในการป้องกันตัวเองจากอันตรายคือถ้าเกิดเราไปเจอ
อหุ่นยนต์หรือสิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยร่างกายเราจะสับสนว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่คืออะไรใช่คนจริงเหรอเนี่ยจึงทำให้เกิดความรู้สึกกลัวแล้วก็ขนลุกจนต้องถอยหนีออกมาเพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับตัวเราก็ได้ซึ่งจุดสำคัญของความกลัวนี้ก็คือที่มนุษย์เรากลัวเนี่ยไม่ใช่เพราะมันเหมือนมนุษย์เกินไปนะจนทำให้เรากลัวแต่เพราะมันเหมือนแหละแต่มันเหมือนไม่พอต่างหากที่ทำให้เรากลัวทีนี้ลองกลับมาที่ตัวละครอนิเมะนะตอนแรกเราดูตัวละครอนิเมะเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีอยู่จริงก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรต่อจะให้ตาแม่งใหญ่เท่าฝาบ้านก็เถอะแล้วพอเริ่มวาดตัวละครตัวนั้นให้เหมือนคนน่ะเราก็ยังไม่รู้สึกอะไรอยู่เช่นเดิมก็คิดว่าก็เหมือนคนดีนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราวาดให้เหมือนคนจริงแต่ดวงตาเนี่ยไม่เหมือนคนจริงคือมีขนาดใหญ่เหมือนในอนิเมะนั่นแหละเราก็จะเข้าสู่ Uncanny Valley ทันทีเพราะเราจะเริ่มคิดว่าตัวละครนั้นน่ะเหมือนมนุษย์นะแต่มันยังเหมือนไม่พอเราจะรู้สึกขนลุกแล้วก็มองว่าเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดแทนโอเคเข้าใจแล้วขอบคุณพวกนายมากเลยนะที่มาคุยกันว่าแต่ก่อนจะจบเนี่ยมีอะไรจะบอกเพิ่มเติมอีกไหมก็คือเรารีบทำคลิปนี้ก็เลยคิดคำพูดตอนจบไม่ทันงั้นจบตรงนี้เลยละกัน